เมื่อต้องเขียนโดยเฉพาะเขียนเป็นภาษาอังกฤษและภาษาอังกฤษไม่ได้เป็นภาษาแม่ของเราผู้เรียนก็อาจจะมีความอึดอัดใจได้บ้างไหนจะคำศัพท์ไหนจะหลักไวยากรณ์และที่สำคัญการคิดเนื้อหาและแตกยอดประเด็นเนื้อหาเหล่านั้นเพื่อสร้างงานเขียนทางวิชาการหรือเพื่อทำ presentation การนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษก็ยิ่งอยากจะถอนหายใจลึกๆหลายๆครั้งให้หายเครียดแต่ผู้เรียนทุกคนโชคดีนะคะที่กำลังศึกษาอยู่ในยุคแห่งการเรียนรู้มีครูมีนักการศึกษามีนักจิตวิทยามากมายช่วยกันระดมความคิดหากลยุทธ์และเทคนิควิธีต่างๆเพื่อช่วยผู้เรียนให้สามารถประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ได้และ Mind Mapping ก็เป็นอีกเครื่องมือที่สำคัญอีกเครื่องมือหนึ่งของผู้เรียนค่ะ Mind Mapping คืออะไรโทนี่บูเซนส์ผู้สร้างและออกแบบ Mind Map หรือแผนที่ความคิดโทนี่ได้นำหลักการของสีสัญลักษณ์และคำสำคัญมาใช้ช่วยบันทึกและเชื่อมโยงความคิดของมนุษย์การออกแบบแผนที่ความคิดนี้มีลักษณะแบบฟอร์มการเติบโตตามธรรมชาติของต้นไม้ที่แตกกิ่งก้านสาขาออกจากลำต้นกลางซึ่งแท้จริงแล้วก็คือรูปลักษณะการทำงานในสมองของมนุษย์นั่นเองค่ะ Mind Map จะช่วยกระตุ้นความคิดของผู้เรียนได้ดีเพราะปราศจากกรอบโครงสร้างและลำดับขั้นตอนที่จำกัด Mind Map ช่วยจำลองความคิดและนำมาสร้างเป็นภาพที่มองเห็นได้ซึ่งผู้สร้างสามารถนำภาพความคิดนี้มาวิเคราะห์สังเคราะห์และนำไปใช้งานต่อ Mind Map เป็นภาพไดอะแกรมที่นำเสนอกรอบความคิดด้วยคำสำคัญภาพหรือสัญลักษณ์ประกอบซึ่งจะมีกรอบความคิดหลักอยู่ตรงกลางและมีกิ่งก้านสาขาแตกออกมาจากส่วนกลางการจัดวางองค์ประกอบทั้งหมดของไดอะแกรมจะไม่ยึดหลักการใดๆค่ะแต่จะให้เจ้าของแผนภาพความคิดนี้ได้ใช้จินตนาการสร้างสรรค์แตกกิ่งก้านความคิดไปรอบๆใจความหลักซึ่งตั้งอยู่ตรงกลางอย่างเป็นอิสระ Mind Map คือการทดแทนการเขียนบันทึกข้อมูลแบบยาวๆด้วยไดอะแกรมที่เกิดจากความคิดขั้นสูงมีสีสันสวยสะดุดตาเส้นที่โค้งอยากไปมาอย่างอิสระซึ่งล้วนแต่ช่วยกระตุ้นให้สมองเกิดการจดจำที่ดีได้โดยธรรมชาตินะคะทั้งยังกระตุ้นให้เกิดจินตนาการความคิดต่อยอดเพิ่มเติมมากอย่างไร้ขอบเขตประโยชน์ของ Mind Map หรือเจ้าแผนภาพกลไกสมองชั้นยอดนี้ได้แก่ช่วยผู้สร้างในการตั้งจุดมุ่งหมายโดยให้เห็นภาพรวมของเนื้อหาที่จะเขียนหรือนำเสนอได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น Mind Map สร้างและขยายต่อยอดความคิดสร้างสรรค์นั้นไปเรื่อยๆไม่มีกรอบสิ้นสุดและยังช่วยผู้เรียนในการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์และตัดสินใจได้ดีขึ้นเพราะผู้เรียนจะสามารถเชื่อมโยงความคิดที่ปรากฏใน Mind Map ได้อย่างรวดเร็วมีระบบและมีวิจารณญาณมากขึ้นการสร้าง Mind Map สามารถช่วยจัดลำดับเนื้อหาของแต่ละกลุ่มความคิดบนแผนภาพนี้ได้ตามความเหมาะสมของการนำเสนอ Mind Map ช่วยผู้เรียนสามารถจัดการกับกลุ่มความคิดทั้งหมดให้มีความสอดคล้องกันและมีเอกภาพผู้เรียนสามารถนำ Mind Map หรือแผนภาพหรือแผนที่ความคิดนี้กลับมาใช้เพื่อทบทวนความจำเช่นเมื่อต้องทำข้อสอบและ Mind Map ยังช่วยพัฒนาผู้เรียนให้มีสมาธิและมีความจำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะวิธีการสร้าง Mind Map เราเริ่มจากความคิดหลักหรือใจความสำคัญที่อยู่ตรงกลางกระดาษค่ะสร้างใจความหลักรองโดยแตกกิ่งก้านสาขาออกจากความคิดหลักตรงกลางและไม่ต้องกำหนดทิศทางนะคะแต่แยกความคิดต่อมาเป็นลำดับที่2และ3โดยใช้รูปสัญลักษณ์และสีช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ในแต่ละลำดับขั้นของความคิดให้ใช้คำและวลีที่สั้นกระชับและมีความสำคัญเท่านั้นเมื่อจะนำไปใช้ต่อในการนำเสนอทั้งการเขียนและการพูดผู้เรียนสามารถนำกลุ่มความคิดในแต่ละกิ่งก้านมาจัดลำดับตามความเหมาะสมและตามวัตถุประสงค์ของเนื้อเรื่องและขอให้ผู้เรียนสามารถสนุกและเปิดใจพร้อมที่จะต่อยอดกิ่งก้านความคิดขยายมากขึ้นตราบเท่าที่ต้องการเลยค่ะเราลองนำหลักการของการทำ Mind Map
ที่เราเพิ่งฟังกันมาสักครู่มาวาดในกระดาษดูค่ะ ทุกครั้งที่เราจะเริ่มต้นการวาด mind map จากตรงกลางของลำต้นไม้ ซึ่งจะบรรจุใจความหลักของเรา สมมติว่าเราจะเขียนแนะนำตัวเองนะคะ ถ้าเช่นนั้นเราจะเริ่มต้นจาก me ตัวฉันก่อน ถ้าชอบวาดรูปก็อาจจะวาดรูปตัวเราเอง ถ้าไม่ถนัดก็เขียนมีเฉยๆก็พอค่ะ ตามด้วย subtopic ใจความหลักรองของเราถ้าเราชอบพูดถึงตัวเอง เราจะพูดเรื่องใดได้บ้าง คิดเป็นหัวข้อใหญ่ๆที่เราสามารถแตกเป็นกิ่งสาขาย่อยๆได้ด้วยนะคะ เอาเป็นว่ากิ่งแรกของเราก็น่าจะเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเราที่สุด นั่นก็คือครอบครัวค่ะ เราก็จะใส่ family background มีอะไรอีก การศึกษาใส่ education แล้วก็งานอดิเรกหรือความสนใจใส่ hobby and interest ขออีกสักอย่างค่ะ เอาเป็นว่าอนาคตที่วางไว้แล้วกัน future plan ในแต่ละ subtopics หรือใจความหลักรองของเรา เราจะพูดถึงหัวข้อย่อยอะไรได้บ้าง สมมุติว่าเราจะพูดถึงพี่ชายคนเดียวที่เรามีอยู่ก็คือเราอาจจะเขียน one brother B ที่บ้านอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ถ้างั้นเราใส่ mom and dad และ C เจ้าบัดดี้หมารักของเรา1ตัวเราก็เขียนลงไปเลยหรือจะวาดรูปเป็นสัญลักษณ์ที่เราดูแล้วเข้าใจง่ายๆก็ได้ค่ะส่วน subtopic ที่ 2 คือการศึกษาเราก็จะใส่ชื่อโรงเรียนในแต่ละช่วงเช่น A โรงเรียนประถม Matthew ใส่ primary ไว้จะได้ทราบว่าเป็นโรงเรียนประถมO Henry Junior High School ยาวไปใส่แค่ O Henry แล้วก็วงเล็บ High School ไว้มหาวิทยาลัยที่เราจบมาจุฬาลงกรณ์ University ใส่ไว้ Subtopic ที่ 3 เราสามารถ list งานอดิเรกหรือความสนใจของเราลงไปได้เลย A สมมติว่าเราชอบสะสมนวนิยายและหนังสือวรรณคดีเราก็จะใส่ Novels and Literatures Collection B Hobby ที่ 2 คือสะสมหนังสือท่องเที่ยวและแผ่นพับใส่ Travel Books and Brochures C เอาอะไรอีกดีนะที่เราสามารถนำไปขยายต่อยอดได้ด้วยเอาเป็นความสนใจแล้วกันชอบเล่นไวโอลินเราก็ใส่ Violin ส่วน Subtopic ที่ 4 อันสุดท้ายแผนการในอนาคตสมมุติว่าเราตั้งใจจะเรียนต่อปริญญาโทและปริญญาเอกเราอาจจะใส่ Masters and PhD B เมื่อเรียนจบแล้วอยากเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเราก็ใส่ a university professor และอาจจะเติม C เผื่ออยากเป็นนักเขียนด้วย a writer เห็นไหมคะเราสามารถเติมต่อความคิดไปได้เรื่อยๆในทุกหัวข้อหลักหัวข้อรองและหัวข้อย่อยค่ะเราสามารถวาด mind map เหมือนกับที่เราวาดกับครูเมื่อสักครู่หรือในปัจจุบันผู้เรียนก็มีตัวช่วยอยู่มากมายบนอินเทอร์เน็ตทั้งแบบฟรีและแบบจ่ายสตางค์ค่ะมาดูแผนที่ความคิดอันแรกกันใจความหลักของ mind map อันนี้ก็คือการแนะนำวิธีการทำ mind map โดยผู้สร้างต้องการเน้น 5 ประเด็นที่สำคัญในการออกแบบทำ mind map นั่นก็คือ center style keywords use และ clarity และในประเด็นที่เป็น subtopic หรือใจความหลักรองนี้ก็ยังสามารถใส่หัวข้อย่อยต่อไปได้อีกเรื่อยๆแผนที่ความคิดที่ 2 เป็นการนำซอฟต์แวร์มาช่วยสร้าง mind map อีกเช่นกันค่ะซึ่งเป็นแผนที่ความคิดแสดงกลยุทธ์ในการจัดเตรียมอาหารที่มีคุณค่าทำมาจากพืชผักผลไม้สำหรับรับประทานในชีวิตประจำวันซึ่งผู้สร้างมี 7 subtopic และในแต่ละ subtopic ก็จะมีหัวข้อย่อย supporting details แตกออกไปอีกมากมายพร้อมภาพประกอบด้วยสวยงามเห็นไหมคะผู้เรียนคงพอนึกออกแล้วนะคะว่าเราจะเริ่มต้นทำ mind map กันได้อย่างไรในหน้า suggested reading list on mind mapping ผู้เรียนสามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ที่น่าสนใจซึ่งครูได้ค้นคว้าหาไว้ให้นะคะลองเข้าไปท่องไปศึกษาหาตัวอย่างหารูปแบบ mind map ที่เราสามารถปรับใช้กับงานเขียนของเราให้ได้ค่ะ